ดีค่ะเมนูแนะนำเป็นอองปูด้วยค่ะพี่บีให้กินไหมค่ะว่าจะลองนะคะอองปูแซ่บค่ะแล้วก็เป็นตำราปูนาดองปูนานึ่งอย่างนี้นะจ๊ะค่ะ